น้องนิวทำอะไรคะติดสติกเกอร์ให้ติดสติกเกอร์ให้ใครวันนี้วันอะไรอะครับวันวาเลนไทน์เอาวาเลนไทน์วันแห่งความรักใช่ไหมครับใช่ครูครับขอน้องนิวได้ไหมสักดวงติดเฮียติดให้ครูคนเดียวเหรอครับเขาเนี่ยเยอะมากหัวใจเยอะมากของผมมันตรงนี้เลยอ๋อใช่น้องนิวให้ครูอันนี้มันติดตึงหลังครูเลยช่วยติดตึงเดี๋ยวน้องนิวจะติดได้หมดเลยแล้วนะยับอันนี้คือกลุ่มที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอายขอนั่งเรียนสักดวงดีกว่ารักกันขอนั่งเรียนสักดวงครับ